ช่วงที่เราป่วยอยู่2เดือนน่ะแม่เขาเสื่อมใช่ไหมครับเขาเขาต้องคอยอุ่นอาหารแล้วเขาก็ต้องตื่นเช้ากว่าเราเขาต้องคอยตื่นขึ้นมาดูเราเขาดูว่าเรายังหายใจอยู่ไหมยังมีสติอยู่ไหมตอนนั้นอารมณ์พูดตรงๆเหมือนสั่งเสียเลยอะ สวัสดีจ้ะขอต้อนรับสู่ชาแนลเกียร์แซบนะจ๊ะเกียร์แซบวันนี้ถือเป็นช่วงใหม่ในช่องเกียร์แซบนะก็คือพี่เกียร์อยากจะมานั่งเล่าเรื่องราวที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับพี่เกียร์เนอะบางคนก็ถามอะไรมาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยส่วนบางเรื่องพี่เกียร์เองก็อยากจะเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นช่วงใหม่นี้พี่เกียร์ให้ใช้ชื่อว่าเกียร์แซบเล่าเรื่องดีไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยท็อปิกวันนี้เป็นอีกหนึ่งท็อปิกที่คนถามพี่เกียร์มาเยอะมากก็คือเรื่องที่ว่าทำไมพี่เกียร์ถึงน้ำหนักลงลดน้ำหนักยังไงแล้วก็ทำไมอยู่ดีๆน้ำหนักผอมลงจะเป็นอะไรหรือเปล่าพี่เกียร์จะตายไหมหรือแบบเป็นเบาหวานหนักขนาดนั้นเลยเหรอน้ำหนักมันถึงลงเร็วขนาดนี้เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่เกียร์มีอะไรบ้างเดี๋ยวการเล่าเรื่องนี้เนี่ยพี่เกียร์จะแบ่งเป็น2ตอนแรกเนี่ยเรามาฟังกันก่อนที่จะไปฟังเรื่องลดน้ำหนักนะงั้นพี่เกียร์ให้ชื่อตอนแรกนี้เลยว่าวันที่เกียร์แซบเส้นเลือดในสมองแตกจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเรื่องความไม่สบายหลายๆอย่างที่พี่เกียร์บอกเมื่อกี้ว่าพี่เกียร์เป็นเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยคืออยากจะบอกว่าจริงๆทุกคนจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวมากซึ่งพี่เกียร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมากจริงๆเนาะแต่ว่าพี่เกียร์ลืมนึกไปเองด้วยว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอยู่พี่เกียร์เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดันแล้วก็เป็นทั้งคอเลสเตอรอลไขมันนั่นแหละแล้วน้ำหนักตัวพี่เกียร์ไม่ได้น้อยเลยน้ำหนักพี่เกียร์จะขึ้นลงอยู่ที่ประมาณ100ถึง105กิโลกรัมและพี่เกียร์เป็นเบาหวานมานานเกือบ20ปีได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้ระวังดูแลตัวเองแล้วเราเป็นคนทำงานหนักตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้อยากจะให้ทุกคนระวังตัวเองอยากให้ทุกคนคอยสังเกตตัวเองเพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเนี่ยมันจะได้รักษาทันเหมือนที่พี่เกียร์บังเอิญว่าสังเกตตัวเองและพี่เกียร์ไปโรงพยาบาลทัน เรื่องราวนะมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนตั้งแต่ปี 2563 ปีที่แล้วนะครับคือจริงๆแล้วว่าจันทร์ถึงศุกร์พี่เกียร์ก็ทำงานประจำเนาะวันนั้นก็เคลียร์งานประจำจนค่อนข้างจะดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้นี่หว่ายังไม่ได้ไปหาร้านเลยจะต้องไปถ่ายรายการนัดตั้มกับพึ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยพี่เกียร์ก็เลยมานั่งทำงานต่อหลังจากที่แบบประชุมแล้วก็เคลียร์งานประจำเสร็จเรียบร้อยตอนประมาณสัก2 ทุ่มกว่าพี่เกียร์ก็เลยแบบมานั่งหาร้านว่าพรุ่งนี้จะถ่ายร้านอะไรแต่เอาจริงๆตอนนั้นสิ่งที่รู้สึกอย่างหนึ่งคือปวดฉี่อันนี้พูดตรงๆพูดแบบไม่หยาบเลยปวดฉี่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอั้นไว้ก่อนเดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปฉี่ทีเดียวพอเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวละยังทำงานไม่เสร็จด้วยก็เลยรีบเดินไปที่ห้องน้ำก็เลยฉี่ให้เรียบร้อยแต่คราวนี้ด้วยความที่เป็นผู้ชายพี่เกียร์ไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นเหมือนพี่เกียร์ไหมเวลาเราอั้นฉี่นานๆแล้วเวลาเราแบบไม่ไหวแล้วเราจะมีการเหมือนเบ่งฉี่ออกมาแรงๆเพื่อที่จะแบบให้มันหมดตัวเร็วๆเลยอย่างเงี้ยคราวนี้พอพี่เกียร์ฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้นทันทีทันใดเลยคือพี่เกียร์รู้สึกว่าเสียวแปลบที่ข้างหูด้านขวาตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยอยู่ดีๆมันเหมือนเสียวแปลบขึ้นมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีอาการสว่างวาบเหมือนหน้ามืดเหมือนคนที่แบบจะเป็นลมหรือเป็นหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแปลกๆละแต่ว่าอาการอื่นๆที่ตามมาเนี่ยคืออาการที่แบบเหมือนบ้านหมุนซึ่งจริงๆพี่เกียร์เคยเป็นบ้านหมุนละไม่ได้แปลกใจตั้งแต่แรกก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมีเสียวแปลบก็น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนปวดไมเกรนมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกสักแป๊บนึงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่ยืนฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เกียร์รู้สึกชาครึ่งซีกซ้ายชาแบบฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนคือรู้สึกว่ามือชาขาชาแล้วมันลามมาที่ปากด้วยยังพูดได้ปกตินะตอนนั้นแต่ชาแบบว่ารู้สึกได้เลยว่าปากแบบขยับปากแล้วไม่รู้สึกตอนนั้นรู้สึกก็กังวลแล้วก็กลัวก็พยายามพยุงตัวเองกลับมาที่ห้องนอนเพราะห้องน้ำกับห้องนอนไม่ไกลกันคราวนี้พอมาถึงตัวห้องนอนแล้วเรียบร้อยเนี่ยพี่เกียร์ก็ยังจะแบบพยายามจะเสิร์ชหาข้อมูลนะในมือถือว่าอาการที่เสียวแป๊บข้างหูมีอาการสว่างวาบมีอาการชามันคืออาการของอะไรจริงๆก็พอจะแบบมีเซนส์บางอย่างที่มันมีเขียนว่าเรื่องของเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดในสมองตีบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราคงไม่เป็นขนาดนั้นมั้งก็เลยโทรเรียกน้องสาวว่าเอาเครื่องวัดความดันของคุณแม่มาช่วยวัดให้หน่อยโชคดีที่พี่เกียร์ซื้อเครื่องวัดความดันไว้สำหรับให้คุณแม่แต่เอาจริงๆนะตัวเองไม่เคยวัดเลยว่าความดันตัวเองเท่าไหร่ปกติไปหาหมอก็จะประมาณ130ปลายๆ140ต้นๆตลอดเวลาไม่เคยลงกว่านี้น้องสาวก็เลยมาวัดให้พ
พอมาวัดให้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นปุ๊บคือตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณ175 80ตัวบน175ตัวล่าง80ก็เลยรู้สึกว่าตัวเลขมันสูงกว่าปกติละก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสัก15นาที20นาทีให้น้องสาวมาวัดใหม่อีก15นาทีถึง20นาทีน้องสาวมาวัดใหม่ไม่ลงว่ะ175 180นิดๆแล้วก็อยู่ที่แบบเกือบ90อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกผิดสังเกตแล้วรู้สึกไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้น้องสาวโทรไปเช็คที่โรงพยาบาลวิภาวดีเนื่องจากว่าเผอิญพี่เกี้ยมีคุณหมอที่รักษาอยู่ชื่อคุณหมอปริชัดรักษาเบาหวานแล้วเรารู้สึกว่าคุณหมอรักษาอยู่ที่นี่ด้วยเราก็เลยอยากไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดณเวลานั้นเพื่อที่จะถ้าเกิดเราเป็นอะไรหมอเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยโทรเช็คที่โรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินเขาบอกว่าตอนนี้คุณหมอไม่อยู่แต่ถ้าเกิดคนไข้กังวลให้ไปที่โรงพยาบาลก่อนเลยระหว่างนั้นก็คือพยายามมีสมาธิมีสติให้มากที่สุดเพราะตอนนั้นนะความชาตอนนั้นนะรู้สึกได้เลยว่าเวลาจับรู้สึกนะว่ามีคนมีมาจับมือแต่ถ้าเกิดเอาเล็บจิกเราจะไม่รู้สึกว่ามันเจ็บเลยเราจะรู้สึกมีคนมาแตะสัมผัสเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกน้องสาวว่าไม่ไหวเดินลงไปจากชั้น2ไม่ไหวให้โทรเรียกรปภมา2คนหน้าหมู่บ้านแล้วให้ช่วยพยุงเฮียลงไปข้างล่างพร้อมกับให้เรียกแท็กซี่เลยเพราะขับรถไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาการมันมึนหัวลืมตาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริงๆระหว่างที่เกิดอาการกับระหว่างทางที่กำลังจะไปโรงพยาบาลตอนประมาณช่วง3 ทุ่มน่าจะใช้ประมาณเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งช่วงนั้นนะครับแล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บพี่เกียร์ก็รู้สึกตัวตลอดเวลาแต่ก็บอกได้แต่อาการว่ามันชานะมันรู้สึกนะว่ามีคนจับแต่ไม่รู้สึกถึงความเจ็บไม่รู้สึกถึงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้นอนแล้วก็จับแอดมิดเลยคืนนั้นแล้วเขาก็ดูอาการจนถึงเช้าก็ยังมีอาการชาอยู่พอวันรุ่งขึ้นตอนเช้าปุ๊บเขาก็ส่งไปเรียกว่า MRI ที่โรงพยาบาลบางโพเพราะว่าวันนั้นโชคร้ายที่ว่าโรงพยาบาลวิภาวดีคือเครื่องเขาเสียพอดีในคืนนั้นก็เลยต้องรออีกวันหนึ่งเพื่อที่ตอนเช้าจะไปที่ MRI ที่โรงพยาบาลบางโพซึ่งเป็นในเครือเดียวกันคราวนี้พอไปถึงเสร็จโชคดีอีกที่พยาบาลที่ห้อง MRI หรือคนที่ทำรังสีวิทยาที่ห้อง MRI เขาบอกว่าใช่พี่เกียร์หรือเปล่าคะเดี๋ยวพี่เกียร์ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูจะดูแลพี่เองหนูจะจับมือพี่นะถ้ามีอะไรพี่กดปุ่มเรียกหนูได้ทันทีเลยนะพี่เกียร์เขาเข้าไป MRIแล้วพออีกสักพักหนึ่งก็คือออกมาแล้วเขาก็กลับมาส่งที่โรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อที่จะเข้าห้องพักแล้วก็คุณหมอก็จะมาเยี่ยมคุณหมอก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ตรวจเจอก็คือเส้นเลือดในสมองแตกมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2.7 ถึง 2.8 เซนติเมตรแล้วก็คุณหมอบอกว่าเจอเส้นเลือดตีบอีกหลายเส้นตอนนั้นเอาจริงๆก็คือบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าตอนนั้นจะยังไงต่อเพราะว่าขอเล่าย้อนกลับไปอีกนิดนึงคือในระหว่างที่อยู่บนรถแท็กซี่ที่มาโรงพยาบาลอย่างที่บอกว่าพี่เกียร์พยายามมีสติพี่เกียร์จะพยายามเรียกน้องสาวมาแล้วถามปากเฮียเบี้ยวไหมเฮียพูดรู้เรื่องไหมเฮียตายังโอเคอยู่ใช่ไหมตายังใสอยู่ใช่ไหมคือบอกเลยว่ากลัวมากกลัวจริงๆกลัวว่าจะเป็นอะไรไปคืออย่างที่บอกเรารู้ว่ามีเซนส์แต่แรกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสมองแน่นอนแต่เราไม่คิดว่าเราจะเป็นหนักขนาดนั้นระหว่างทางจะว่าเป็นเรื่องขำตอนนี้มันก็คงขำแต่ตอนนั้นมันขำไม่ออกจริงตอนนั้นอารมณ์พูดตรงๆเหมือนสั่งเสียเลยคือบอกน้องสาวมาว่าถ้าเฮียเป็นอะไรไปนะให้โทรหาคนนี้นะบอกตั้มนะตากล้องนะแล้วก็ตัวเองน้องขวัญนะให้ไปโพสต์บอกใน YouTube ใน Facebook ว่าวันศุกร์นี้อาจจะลงคอนเทนต์ไม่ได้ยังรู้สึกว่าฉันมีคอมมิตเมนต์อยู่ฉันมีสิ่งที่รับปากแฟนคลับอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่กลัวว่าจะไม่มีแรงตรวจกลัวว่าจะไม่ไหวกลัวว่าจะป่วยยาวเพราะฉะนั้นก็คือบอกตั้มบอกน้องสาวให้ไปโพสต์ในหน้า Facebook ส่วนตัวในหน้าเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ตั้มไปโพสต์ในสิ่งที่ควรจะต้องโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกน้องสาวว่าถ้าเป็นอะไรไปถ้าเกิดระหว่างที่มีอะไรยังมีเงินลูกค้าค้างอยู่ตรงนี้รหัส ATM ของเฮียเบอร์อะไรนะยังมีเงินค้างอยู่ตรงนี้มีเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วเวลาถ้าเฮียยังไม่สบายอยู่ถ้าจะต้องผ่อนบ้านจะต้องโอนบัญชีไหนวิธีกดเข้ายังไงเอาสแกนมือสแกนหน้าเฮียยังไงคือบอกน้องทุกอย่างเลขที่บัญชีเลขที่รหัสทุกอย่างที่จำเป็นจะต้องบอกในระหว่างทางครึ่งชั่วโมงก็ทำเวลาพูดตอนนี้เหมือนขำแต่ตอนนั้นไม่ขำนะตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเล่ากลับมาถึงตอนที่พอคุณหมอมานั่งบอกว่าเรารู้ว่าเราเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วตกใจแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นง่ายกับคนอายุ40กว่าเหมือนเรารู้สึกมาตลอดในชีวิตเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราแต่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงก็มีการโทรบอกที่ออฟฟิศบอกเจ้านายบอกน้องๆ HR ที่ออฟฟิศทุกคนดูแลดีมากทุกคนบอกว่าให้พักผ่อนเต็มที่ก่อนถ้าจำเป็นจะต้องหยุดหมอให้หยุดเดือนนึงก็ต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ณวันนั้นคือวันที่รู้เรื่องแล้วพยายามบอกคนที่เราจำเป็นต้องบอกคือวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 มีการอยู่โรงพยาบาลหลายๆคนเริ่มรู้ว่าไม่สบายเพราะตอนนั้นพี่เกียร์ไม่กล้าบอกว่าพี่เกียร์เป็นเส้นเลือดในสมองแตกกลัวทุกคนจะตกใจก็จะบอกแต่ว่าอ๋อบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยความดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดอะไรเยอะทุกคนจะสังเกตได้ว่าช่วง2 เดือนแรกพี่เกียร์จะพูดน้อยมากพูดจริงๆก็พูดน้อยมากไปโพสต์อะไรน้อยมากโพสต์แล้วก็เหมือนโพสต์ทิ้งไม่ไปคอมเมนต์ไม่ไปกดไลค์ไม่ไปอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ยก็อยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ7 ถึง 8 วันเอาจริงๆไม่ได้รู้เลยว่าหมอรักษาด้วยวิธีการแบบไหนเขาก็จะเข้ามาดูอาการตามปกตินั่นแหละแล้วก็ให้ยาทั้งเบาหวานทั้งอะไรปกติแล้วก็พี่เกียร์รู้สึกว่าพี่เกียร์จะไม่ได้กินยาละลายริ่มเลือดตามที่คุยกับคุณหมอแต่ไม่แน่ใจว่าวิธีการรักษาคุณหมอให้ยาอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีสติหรือไม่ได้มีสัมปชัญญะที่จะไปตัดสินใจอะไรได้ณเวลานั้นเรากังวลอย่างเดียวเลยจริงๆกังวลแล้วก็เดินก็ยากพอรู้สึกว่ามันชาแล้วมันเดินไม่เต็มเท้ามันก็จะต้องใช้วอล์กเกอร์ในการเดินคุณหมอและพยาบาลเตือนตลอดเวลาว่าการใช้ชีวิตปกติต่อไปหรือจริงๆแล้วคนที่ยังไม่ได้เป็นแบบพี่เกียร์เนี่ยสิ่งที่ต้องควรระวังคือการลุกนั่งเร็วๆเพราะหมอเขาบอกว่าการลุกนั่งเร็วๆมันจะมีผลเรื่องของการทำให้ความดันมันขึ้นสเตรสมันขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราลุกเร็วๆนั่งเร็วๆมันจะรู้สึกมีอาการมึนๆวุ่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคืออาการที่ความดันขึ้นหมอบอกให้ระวังเพราะฉะนั้นจะต้องทำอะไรให้ช้าลงการเบ่งฉี่เบ่งอึใช้พูดอย่างนี้เลยนะเบ่งฉี่เบ่งอึก็อันตรายเพราะว่าเราเบ่งแบบหน้าดำคล้ำเครียดเขียวหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความดันขึ้นสูงแล้วหมอเขาบอกว่ามีคนไข้หลายๆคนที่เบ่งอึนี่แหละแล้วเส้นเลือดแตกตอนที่กำลังเข้าห้องน้ำแล้วถ้าเกิดมีคนมาช่วยทันก็คือรอดถ้าคนช่วยไม่ทันก็คืออาจจะเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เกี้ยงถือว่ามีความโชคดีรู้สึกว่าเหมือนเขามาเตือนเหมือนร่างกายบอกแล้วนะว่าถ้าเธอเป็นหนักกว่านี้ถ้าเธอไม่ดูแลตัวเองอ่ะมันจะแย่นะโชคดีที่พี่เกี้ยงเส้นเลือดในสมองแตกเป็นเส้นเลือดฝอยที่ไม่ใช่เส้นเลือดหลักเป็นเส้นเลือดที่ไม่ได้เป็นจุดสำคัญสิ่งที่ตอนนั้นรู้สึกเลยว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ยหมอก็ให้คำแนะนำทั้งเบาหวานนะบอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตถ้าว่าน้ำหนักพี่เกี้ยนลงไปที่ในระดับหนึ่งคุมเบาหวานได้ดีคุมความดันได้ดีทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงๆพี่เกี้ยก็อยู่โรงพยาบาล7 วันนั้นด้วยความที่กังวลก็พยายามไม่ให้น้องมาเยี่ยมด้วยซ้ำแต่เขาก็มาเนอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแม่ก็เข่าเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีใครดูบ้านแล้วป๋าก็เพิ่งเสียไปเมื่อกลางปีที่แล้วมันเหลือกันอยู่แค่3 คนในบ้านไงเหลือแค่แม่น้องสาวแล้วก็พี่เกียร์ก็ไม่อยากจะให้แม่แบบเป็นห่วงเยอะก็อยู่ได้7 วันในระหว่างนั้นก็มีเพื่อนมีคนมาเยี่ยมค่อนข้างเยอะรวมถึงแฟนคลับก็พยายามจะติดต่อว่าจะส่งอะไรมาจนคุณหมอเจ้าของไข้บอกว่าคุณหมอขอติดประกาศหน้าห้องนะว่างดเยี่ยมไข้เพราะอยากจะให้คนไข้ได้พักผ่อนเพราะว่าหมอบอกว่าการนอนสำหรับคนที่พักผ่อนไม่พอสำคัญเพราะหมอเบาหวานชื่อคุณหมอปริชัดเขาก็บอกเลยบอกว่าเขารักษาพี่เกียร์มาหลายปีมากเขาเลยรู้ว่าพี่เกียร์ทำงานตลอดเวลาทำงาน7 วันแล้วพักผ่อนน้อยเขาบอกว่าเรื่องเบาหวานเรื่องความดันคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สำคัญของการที่เป็นเส้นเลือดในสมองแตกคือการพักผ่อนน้อยและที่สำคัญคือต้องลดความเครียดต้องปล่อยวางต้องอย่าไปมีความเครียดสะสมเราต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นได้หมอเชื่อว่าถ้ามันเป็นแล้วมันก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างที่มีความสุขภายใต้เงื่อนไขและกฎเกณฑ์ที่เราเป็นอยู่อยู่โรงพยาบาลวันที่3แล้วไม่ชอบสภาพตัวเองแบบนี้เลยโคตรแมนเลยหนวดเฟิร์มมากเลยอ่ะนี่จะกินอาหารเที่ยงเขาจะมีนี่เป็นปูจ๋านะนี่ปูจ๋าอาหารโรงพยาบาลนะจ๊ะแล้วก็มีปีกไก่น้ำแดงนะจ๊ะแล้วก็นี่จะเป็นหมูผัดดอกกระหล่ำถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือดูดิโดนเจาะจนพรุนไปหมดแล้วเนี่ย2 แขนเลยต้องรีบหายนะจะได้รีบกลับบ้านไปอยู่กับแม่ เดือนนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายบล็อกเพราะว่าหมอน่าจะให้พักเดือนหนึ่งแต่ยังดีที่แบบมีของเก่าน่าจะได้เห็นจนถึงสิ้นเดือนธันวาเลยขอกินก่อนนะกินปูจ๋ากับข้าวต้มคราวนี้หลังจาก7 วันผ่านไปพี่เก้ก็กลับบ้านอย่างที่บอกใช่ไหมครับคราวนี้หมอบอกเลยว่าคนไข้ห้ามอยู่คนเดียวห้ามนอนคนเดียวต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนตลอดเวลา
คราวนี้เนี่ยห้องนอนที่บ้านมันก็ไม่ได้เอื้อนะมันเป็นห้องนอนเล็กอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยอย่างห้องนอนแม่มันก็ไม่สะดวกแม่ก็เลยให้ความเห็นว่าถ้าเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ไหมเรานอนกันที่โซฟาข้างล่างเพราะโซฟาข้างล่างเป็นโซฟาเบดแล้วก็คือนอนกัน3คนเลยทั้งแม่ทั้งน้องสาวทั้งพี่เกียร์ตอนที่กลับมาบ้านพี่เกียร์ยังต้องซื้อวอล์กเกอร์ตัวช่วยเดินที่เป็นที่เดินแบบกระดกกระเดกอยู่อะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกบอกเลยว่าพี่เกียร์ยังเดินไปไหนมาไหนไม่คล่องทำอะไรอยู่ก็ยังเป็นการใช้วอล์กเกอร์อยู่ขึ้นลงในช่วง2 เดือนแรกต้องโทรเรียกรปภ.หมู่บ้านจ้างเขาเป็นรายวันว่าช่วงเช้า7 โมงเช้าที่เขาออกเวรหรือก่อนเขาเข้าเวรตอนทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยช่วยมาที่บ้านก่อนสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะพยุงพี่เกียร์ขึ้นบันไดไปอาบน้ำทำอย่างเงี้ยทุกวันเดือนครึ่งกับ2 เดือนที่พี่เกียร์เดินขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วบอกเลยว่าช่วงนั้นคือความรู้สึกคือดิ่งมากดิ่งแบบว่าจิตตกนอยแล้วก็รู้สึกพี่เกียร์เชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกของคนที่ป่วยหนักๆหรือเรียกว่าผ่านวิกฤตชีวิตที่เกือบจะรู้สึกว่าเราจะรอดไหมเราจะตายไหมเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนอนร้องไห้ทุกคืนช่วงนั้นที่ไม่กล้าตอบคอมเมนต์อะไรใครเลยเนี่ยบอกได้เลยว่านอนร้องไห้ทุกคืนเรารู้สึกว่าถ้าเราเดินไม่ได้เราจะทำยังไงแล้วเรายิ่งอ่านข้อมูลเยอะพอมากลับบ้านเรามีเวลาว่างเยอะหมอไม่ให้ทำงานหมอให้นอนเยอะๆให้นอนตั้งแต่4 ทุ่มพี่เกียร์ตื่นเช้าทุกวันเลยตี 4 ครึ่งตี 5พี่เกียร์ตื่นละทั้งที่แบบ4 ทุ่มพยายามจะนอนอย่างเงี้ย2 ทุ่มด้วยความที่ว่าเวลาว่างเราเยอะเราก็อ่านข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโรคของเราตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยว่าดูแลตัวเองดีแค่ไหนก็ตายดูแลตัวเองมากแค่ไหนก็ตายเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้เส้นเลือดในสมองแตกตีบอีกเบาหวานแล้วมันก็ไปต่อเรื่องนั้นมันไปต่อเรื่องนี้เอาแล้วถ้าเกิดไม่มีปัญหาอีกแล้วถ้าเกิดฉันมีเรื่องตายอีกฉันมีคืออ่านไปอ่านมายิ่งอ่านเยอะยิ่งกังวลจนหมอบอกว่าเลิกอ่านดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเพราะว่าตอนนั้นหาหมอทุกอาทิตย์เลยทั้งหมอเบาหวานทั้งหมอด้านสมองซึ่งหมอด้านสมองนี่คืออาจารย์คชาหรือคุณหมอคชานะครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีเหมือนกันพี่เกียร์รักษา2 คนที่เป็นคุณหมอประจำหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เลิกอ่านไม่เลิกวิตกหมอจะจับไปหาจิตแพทย์แล้วนะพี่เกียร์ก็ต้องพยายามปรับปรุงตัวว่าพยายามโพสิทีฟตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงที่จะคิดเพราะคนเรามันพ้นวิกฤตตรงนั้นนะเรารู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่รอดอย่างที่บอกก็ยังนอนร้องไห้อยู่ทุกวันแต่อ่านน้อยลงพยายามจะหาอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าดีขึ้นอย่างเช่นบางทีโพสต์เรื่องที่แบบว่าเราไปออกกำลังกายนะทุกคนช่วงแรกๆหรือโพสต์ช่วงที่บอกว่าฉันอยู่ในฟิตเนสนะกำลังเดินอยู่นะหรืออยู่ในสวนกำลังเดินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยโพสต์เพื่อที่อยากจะได้คำชมพูดเลยตอนนั้นคืออยากจะได้คำชมอยากจะให้ตัวเองรู้สึกดีอยากจะให้ตัวเองรู้สึกมีกำลังใจถามพึ่งถามตั้มได้ช่วงนั้นพี่คุยกับพึ่งกับตั้มน้อยมากทุกครั้งที่คุยก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เป็น positive thinking เลยแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เรามีความคิดในแง่บวกตลอดเวลากลายเป็นว่าช่วงนี้เรามีความคิดในแง่ลบหรือเป็น negative thinking อยู่ในหัวเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเอาความรู้สึกในแง่ลบของเราอะไปให้ทุกคนเรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ดีเลยอะเราเอาความรู้สึกแย่ๆของเราไปใส่คนอื่นให้คนอื่นกลุ้มใจอะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีมันไม่ใช่ตัวเราก็เลยยังทนเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองเนาะตอนนั้นแต่ก็ยังจะมีการโพสต์บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการหากำลังใจให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจนมาช่วงหนึ่งคือเกือบ2 เดือนผ่านไปมันเหมือนมันดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจากที่หมอบอกพี่เกียบปรับการกินอาหารพยายามจะออกกำลังกายตามที่คุณหมอบอกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้และร่างกายเราไหวอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสุขภาพร่างกายมันเหมือนมันจะดีขึ้นในครึ่งเดือนเดือน1 เดือนครึ่งก้อนเลือดในสมองที่ค้างอยู่และกดทับอยู่เล็กลงอาการชาเริ่มลดลงซึ่งทุกอย่างมันเหมือนมันดีขึ้นแล้วเล็กลงจน2 เดือนผ่านไปมันเหมือนกับก้อนเลือดแทบจะหายไปละหมอยังแปลกใจเลยพี่เกียรู้สึกมันดีนะแล้วรู้สึกน้ำหนักตอนนั้นเริ่มลงทุกคนเริ่มทักว่าน้ำหนักเริ่มลงใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นผลเลือดดีขึ้นถึงจะยังไม่ดีที่สุดถึงจะยังแย่อยู่แต่ผลเลือดความดันทุกอย่างมันเริ่มลดลงเริ่มลดยาลงไปสักประมาณ 10% 15% ซึ่งตอนนั้นก็ยังถือว่ามันก็เป็นแนวโน้มที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ความดิ่งของจิตใจพี่เกียร์มันไม่ได้หมดแค่นั้นจากการที่อ่านหรือจากการที่นอนร้องไห้ทุกคืนเรากลับไปคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันดีขึ้นมันไม่ได้เป็นความจริงเลยว่ะมันเป็นอาการที่เราคิดไปเองเปล่าวะที่ดีขึ้นไม่ใช่ความจริงเรายังนอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีตอนนี้เราเป็นคนไข้ติดเตียงแล้วสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ทุกวันนี้หรือทุกวันเรารับทราบจากที่คนเขาบอกว่าพี่เกียร์ดูดีขึ้นมันคือสิ่งที่พี่เกียร์คิดอยู่แล้วพี่เกียร์หลับอยู่แล้วพี่เกียร์ฝันไปคิดอย่างนี้มาตลอดเกือบ2 เดือนยังร้องไห้ทุกคืน2 เดือนตื่นมาทุกวันนอนหยิกตัวเอง
ฉันฝันอยู่ไหมฉันฝันอยู่ไหมอะไรเงี้ยเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้แม่ฟังก็รู้สึกว่ากระทบกระเทือนจิตใจช่วงนั้นมากในความป่วยครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่พี่เกียรติรู้สึกว่าทำให้ตัวเองปรับปรุงตัวเองและพยายามจะโพสิทีฟตัวเองขึ้นมาให้ได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคุณแม่เลยแล้วไม่เคยเล่าให้เขาฟังด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือช่วงที่เราป่วยอยู่2 เดือนอะแม่เขาเสื่อมใช่ไหมฮะเขาเขาต้องคอยอุ่นอาหารต้องคอยทำอาหารให้เราแล้วเขาก็เดินเข้าครัวเดินมาอาหารให้เราเดินเข้าครัวแล้วเขาก็ต้องตื่นเช้ากว่าเราเขาต้องคอยตื่นขึ้นมาดูเราว่าเราเป็นอะไรไหมเขาดูว่าเรายังหายใจอยู่ไหมยังมีสติอยู่ไหมหรืออย่างที่บอกเวลาเขาเสื่อมโซฟาข้างล่างอะมันจะเป็นโซฟาเบดที่แบบมีตัวที่สูงอันหนึ่งซึ่งแม่ให้พี่เกียร์นอนแต่แม่กับน้องสาวอะนอนไอตัวที่มันเลี่ยๆพื้นอะสูงประมาณคืบกว่าซึ่งแม่เขาเสื่อมเวลาเขาจะเข้าห้องน้ำทีอะห้องน้ำที่โซฟาข้างล่างกับห้องน้ำที่อยู่ห้องรับแขกมันไกลกันไม่เหมือนห้องนอนเขาแล้วด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วเขาจะมีปัญหาเรื่องของมดลูกเขาจะฉี่บ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเจ็บขาแล้วก็ต้องใช้ไม้เท้าแล้วต้องกระเพกไปเข้าห้องน้ำทั้งคืนเราไม่ได้หลับนะเราเห็นเขาเรารู้สึกเลยว่าเขาทรมานเรารู้สึกเลยว่าเขาเจ็บเราก็พยายามว่าเราจะมามัวเศร้าไม่ได้ก็เลยคิดว่าเราต้องดูแลเขาสิวะทำไมเราปล่อยให้แม่เราที่แบบอายุเยอะแล้วอะต้องดูแลเราขนาดนี้วะถ้าเราเป็นอะไรไปนะแม่จะอยู่ยังไงเราเป็นคนเดียวที่ทำงานในบ้านเพราะว่าเราให้น้องสาวลาออกจากงานมาดูแลตั้งแต่สมัยป่าไม่สบายแล้วดูแลแม่ด้วยอะไรเงี้ยเราทำงานคนเดียวบ้านจะผ่อนยังไงแม่จะเอาเงินที่ไหนใช้น้องสาวลาออกจากงานมาหลายปีแล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่พี่เกียร์รู้สึกว่าพี่เกียร์ต้องปฏิวัติตัวเองต้องทำยังไงก็ได้ให้เราแข็งแรงให้เราดีขึ้นที่สุดและกลับมาเป็นคนที่มี positive thinking เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรื่องของการป่วยไข้หรือของการสโตรกหรือเส้นเลือดในสมองแตกพี่เกียร์อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเพราะพอพี่เกียร์มีการพูดออกไปว่าพี่เกียร์เป็นเส้นเลือดสมองแตกมีคนทั้งอินบ็อกซ์มาขอบคุณที่เล่าเรื่องให้ฟังมีคนทั้งเล่าเรื่องให้ฟังว่ามีคนที่รู้จักเป็นแล้วทุกคนน่ะอายุน้อยกว่าพี่เกียร์ด้วยนะอายุ30กว่าก็เป็นอายุ40ต้นๆก็เป็นแม้แต่กระทั่งคนในหมู่บ้านพี่เกียร์อายุน้อยกว่าพี่เกียร์ก็มีคนมาบอกว่าบ้านนั้นก็เป็นบ้านนี้ก็เป็นพี่เกียร์ว่าเรื่องการป่วยไข้เรื่องการดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเราสามารถกินอาหารดีๆเราสามารถกินอาหารอร่อยๆได้แต่เราแค่ให้มันพอดีกับสิ่งที่เราต้องการและเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่จุดเริ่มต้นของการป่วยของพี่เกียร์อยากจะมาแชร์ประสบการณ์อยากจะมาเล่าให้ฟังอันนี้ถือเป็นพาร์ทแรกเดี๋ยวพาร์ทจบจะเป็นพาร์ทที่คิดว่าทุกคนอยากจะรู้ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่พี่เกียร์น้ำหนักลดลงไป24-25 กิโลภายในระยะเวลาประมาณ4 เดือนไม่เกิน5 เดือนตามที่คุณหมอแนะนำพี่เกียร์ทำอะไรยังไงบ้างพี่เกียร์เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้และพี่เกียร์จะมาแชร์ให้ฟังเจอกันเทปหน้านะจ๊ะถ้าเกิดชอบช่วงใหม่ช่วงนี้ของพี่เกียร์แซบเล่าเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงให้พี่เกียร์ด้วยเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วจะมาเล่าให้ฟังเรื่องการลดน้ำหนักของพี่เกียร์เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า